นะครับได้รับแจ้งจากผู้บังคับบัญชานะครับว่ามีเรือกำลังจะอับปางลงซึ่งทางหน่วยกู้ภัยทางทะเลของเราเมืองพัทยาเนี่ยก็ได้จัดทีมเรือลงไปดูเพื่อดูสถานการณ์ว่ามีปัญหาอะไรไหมมีการลอยไปกระทบกับเรือของลำอื่นไหมเพื่อที่อาจจะดูแลความเรียบร้อยให้กับประชาชนทั่วไปนะครับเบื้องต้นพอไปเห็นเนี่ยก็เรืออยู่ในลักษณะเอียงแล้วก็นั่งแท่นอยู่กับพื้นละเพราะว่าตรงนั้นน้ำไม่ลึกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่มีผู้โดยสารอยู่นะครับเราก็ทำการลอยลำรอดูสถานการณ์ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับกับเจ้าท่าที่เขามีเรือรออยู่แล้วเราก็ได้ไปประสานแล้วก็ได้ไปพูดคุยนะครับแล้วก็รอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาต่อไปทีนี้พอมันเกิดความค่ำลงเนี่ยสถานการณ์ขึ้นลมมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเราไม่สามารถใช้เรือเล็กลอยคออยู่ได้ตลอดเวลานะครับเราก็เลยกลับมาสแตนบายที่ฝั่งครับแล้วก็แผนเนี่ยเท่าที่คุยกับทางเจ้าท่าเนี่ยเขาจะมีการเจ้าของเรือเนี่ยได้ประสานจากทางเจ้าท่าแล้วนะครับว่าอาจจะมีการพยุงตัวเรือให้ลอยแล้วก็มีการเคลื่อนย้ายออกในเช้าวันนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวรอทางเจ้าท่ามาเพื่อที่เราจะดูว่าเขาจะสรุปยังไงกันแน่ครับแต่ที่แน่เขาเตรียมอุปกรณ์มาแล้วแหละนะครับเดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนึงว่าเช้าเนี่ยจะมีการประสานงานกันอย่างไรนะครับก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะได้มาคุยกันอีกทีนึง